ทำไมในทุกๆปีศาสนิกชนชาวมุสลิมจะต้องปฏิบัติภารกิจถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเป็นระยะเวลา 29-30 วันตามหลักความเชื่อทางศาสนาซึ่งถือเป็นธรรมเนียมที่คุ้นเคยของประชาชนต่างศาสนาเป็นอย่างดีในปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่มีประวัติความเป็นมาความสำคัญอย่างไรบ้างรอมฎอนที่จริงแล้วไม่ใช่ชื่อของเทศกาลหรือธรรมเนียมใดๆแต่เป็นชื่อเรียกเดือนที่ 9 ในปฏิทินฮิจเราะห์หรือปฏิทินจันทรคติของอิสลามหรือเป็นเดือนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของปีเนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่เชื่อกันว่าพระผู้เป็นเจ้าประทานพระคัมภีร์อัลกุรอานลงมาให้แก่นบีมูฮัมหมัดศาสดาของศาสนาอิสลามเพื่อใช้สั่งสอนและเป็นเครื่องชี้ทางให้แก่อิสลามิกชนทั่วโลกโดยในพระคัมภีร์ระบุว่าวันที่พระเจ้าประทานอัลกุรอานให้แก่นบีมูฮัมหมัดคือช่วงวันที่ 26-27 ของเดือนรอมฎอนด้วยเหตุนี้ชาวมุสลิมจึงถือว่าเดือนรอมฎอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดชาวมุสลิมทุกคนจึงต้องรักษาศีลอดอาหารเพื่อฝึกฝนการบังคับตนเองและเพื่อให้เขาถึงคำสอนของนบีมูฮัมหมัดให้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นรวมถึงใช้เวลาในการศึกษาพระคัมภีร์อัลกุรอานอย่างเคร่งครัดเป็นพิเศษเพื่อเป็นการบูชาพระเป็นเจ้าจนทำให้เดือนนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างในภาษาไทยว่าเดือนบวชจุฬาราชมนตรีกำหนดวันเพื่อดูพระจันทร์ในวันที่ 10 มีนาคม 2567 หากในวันและเวลาดังกล่าวมีผู้เห็นดวงจันทร์แล้วคณะกรรมการประจำจังหวัดจะตรวจสอบและรายงานผลการดูดวงจันทร์มายังจุฬาราชมนตรีต่อไปแล้วจะมีการพิจารณาเพื่อออกประกาศวันเริ่มต้นของเดือนรอมฎอนให้ทราบโดยทั่วกันโดยเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2567 ตามที่สำนักจุฬาราชมนตรีประกาศให้พี่น้องชาวมุสลิมทั่วประเทศดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันแรกของการเข้าสู่เดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1445 นั้นปรากฏว่าหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าในวันและเวลาดังกล่าวนั้นไม่มีผู้พบเห็นดวงจันทร์จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าในวันที่ 1 ของเดือนรอมฎอนนั้นจะตรงกับวันที่ 12 มีนาคม 2567 แก่นสาระของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนมีจุดประสงค์เพื่อให้อิสลามิกชนได้ตระหนักรู้ถึงความยากลำบากได้เรียนรู้อุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิตการถือศีลอดจึงเป็นการปฏิบัติศาสนกิจเพื่อให้รู้จักอดทนอดกลั้นต่อความทุกข์ยากต่างๆด้วยความเพียรและสติปัญญาเป็นการขัดเกลาจิตใจให้อิสลามิกชนเป็นผู้มีสติหนักแน่นอดทนต่อความหิวโหยอดทนต่อความโกรธไม่ปล่อยจิตใจไหลไปตามสิ่งเย้ายวนอารมณ์ส่วนข้อปฏิบัติในการถือศีลอดตลอดเดือนรอมฎอน 29-30 วันหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไม่กระทำใดที่ขัดต่อคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าดังนี้ทางมือด้วยการทำร้ายหรือหยิบฉวยลักขโมยทางเท้าด้วยการก้าวย่างไปสถานที่ต้องห้ามทางตาด้วยการจ้องมองดูสิ่งลามกทางหูด้วยการฟังสิ่งไร้สาระการฟังคำนินทาให้ร้ายและทางปากด้วยการโกหกโป้ปดให้ร้ายพูดเรื่องไร้สาระหยาบคายส่วนข้อห้ามที่ไม่ควรปฏิบัติในช่วงเวลากลางวันมีดังนี้ห้ามรับประทานหรือดื่มรวมทั้งการสูบบุหรี่โดยเจตนาห้ามร่วมประเวณีหรือทำให้อสุจิออกมาโดยเจตนาห้ามทำให้อาเจียนโดยเจตนาห้ามเอาสิ่งใดเข้าไปจนลึกเกินบริเวณภายนอกในอวัยวะที่เป็นรูเช่นปากจมูกโดยเจตนา1 เดือนในปฏิทินจันทรคติอาจมี 29 หรือ 30 วันขึ้นอยู่กับการมองเห็นดวงจันทร์ของเดือนใหม่ดังนั้นในเย็นของวันที่ 29 ของเดือนรอมฎอนมุสลิมก็จะพากันไปร่วมกันดูดวงจันทร์หากเห็นก็ถือว่าวันต่อไปเป็นเดือนใหม่และรอมฎอนก็สิ้นสุดลงเท่ากับว่ารอมฎอนของปีนั้นมี 29 วันแต่หากไม่เห็นก็นับว่ารอมฎอนมี 30 วันมุสลิมต้องถือศีลอดต่อไปอีก 1 วันจึงถือว่าเดือนรอมฎอนของปีนั้นสิ้นสุดลงเดือนรอมฎอนนับว่ามีความสำคัญตามบัญญัติของศาสนา1 ใน 5ของอิสลามหรือเรียกว่าการถือบวชคล้ายกับการถือศีล 5ของชาวพุทธแต่ศีลอดของอิสลามนั้นไม่ปฏิบัติไม่ได้มุสลิมที่บรรลุศาสนภาวะแล้วจำเป็นต้องปฏิบัติศีลนี้อย่างเคร่งครัดยกเว้นผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยค
คนชรา หญิงมีครรภ์ เด็กที่ยังไม่บรรลุศาสนภาวะ เด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ